โหกัดแบบแรงๆมากเลยนะกัดแบบตุ๊บเลยนะสายเดินผมวัดเลยไม่โดนว่ะเขาน่าจะเอาเข้าไปแค่หางหรือเปล่าแต่ไซส์สวยเลยนะครับตรงนั้นแหละโอ้ยเสียดายไซส์อุตสาหกัดมามาลองไอ้เขียดสีชมพูดูเนี่ยมันอยู่ตรงนี้กอช้าๆมานะไอ้ตัวกุ้งอ่ะกอช้าๆมาพวกเขาก็กัดเลยอ่ะโอ้กัดเรียบร้อยฟองฟอสเลยนะครับนั่นนะถ้าเขาวิ่งไปไหนวิ่งย้อนมานี่วิ่งย้อนมานี่วิ่งย้อนมานี่ถึงตัวขาดเย้อีกแล้วใหญ่ด้วยโอ้ช็อกขา